ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีความประเสริฐมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะที่เราเป็นบ่าวมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเราจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆอันเนื่องมาจากความดีงามมากมายที่พระองค์นั้นได้ประทานมาให้กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โอกาสกับเราอีกครั้งหนึ่งที่ให้เรานั้นได้มีชีวิตในการทำความดีเพิ่มพูนสิ่งที่เป็นความดีมากมายเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในช่วงวันเวลาที่มันผ่านไปอย่างรวดเร็วและในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากที่สุดเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างก็ส่งเสริมที่จะให้บรรดามุสลิมนั้นแสวงหาค่ำคืนหนึ่งที่เป็นค่ำคืนที่มีความประเสริฐอย่างมากมายเพราะว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีกว่า 1,000 เดือนหากผู้ใดบุคคลใดมุสลิมคนใดแล้วที่ได้พบเจอประสบกับค่ำคืนนี้แน่นอนเขาก็จะได้รับภาคผลเท่ากับการทำความดีมากกว่าดีกว่า 1,000 เดือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกแล้วว่าไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะค่ำคืนของอัลกอดหรือที่เราเรียกว่าไลลาตุลกอดนั้นดียิ่งกว่า 1,000 เดือนและองค์ประกอบ3อย่างที่ทำให้เราได้รับรู้ว่านี่คือความประเสริฐและความพิเศษของค่ำคืนของอัลกอดค่ำคืนของอัลกอดนั่นหมายถึงค่ำคืนที่มีเกียรติมีความดีงามมากมายมีคุณค่ามากมายท่านอิหม่ามมุญาฮิดได้กล่าวว่าการทำความดีการถือศีลอดและการละหมาดในค่ำคืนนี้ดีกว่า 1,000 เดือนค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่บรรดามาลาอิกะห์และญิบรีลจะลงมายังบนโลกด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและค่ำคืนนี้จะมีความสันติจะมีความสงบสุขและจะมีสิ่งที่ดีงามมากมายจนถึงรุ่งอรุณและในค่ำคืนนี้จะรอดพ้นจากความชั่วร้ายและการยุแย่ของชัยฏอนที่จะสร้างความชั่วร้ายให้เกิดขึ้นฉะนั้นพี่น้องครับค่ำคืนของอัลกอดเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เกียรติโดยการที่อัลลอฮฺนั้นได้ให้อัลกุรอานลงมาจากชั้นฟ้ามาสู่บัยตุลอิซชั้นฟ้าแห่งดุนยานั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดอัลกุรอานทั้งเล่มจากลอฮิลมะฟูซมาสู่ชั้นฟ้าดุนยาและต่อจากนั้นญิบรีลผู้ที่มีเกียรติที่สุดในหมู่มลาอิกะห์ก็ได้นำอัลกุรอานที่ประเสริฐที่สุดลงมายังมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัดดุคอนบอกว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติมมุบารักะฮ์อินนากุนนามุนซิรินฟีฮายุฟรกุกุลอัมริลฮะกีมอัลลอฮฺบอกว่าแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในค่ำคืนอันจำเริญก็คือค่ำคืนของไลลาตุลกอดรแท้จริงเรานั้นเป็นผู้ตักเตือนและในคืนนั้นทุกๆกิจการที่สำคัญได้ถูกจำแนกไว้แล้วนั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ค่ำคืนของอัลกอดรนั้นเป็นค่ำคืนแห่งการบันทึกกฎความดีความชั่วบันทึกปัจจัยยังชีพของมนุษย์ต่างๆมากมายเพื่อที่จะไว้ในปีต่อไปนั่นแสดงว่านอกจากค่ำคืนของอัลกอดรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรติโดยการประทานอัลกุรอานลงมาให้กับท่านนบีหรือว่าค่ำคืนที่มีเกียรติแล้วค่ำคืนที่ดีกว่า 1,000 เดือนแล้วยังเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดปัจจัยยังชีพในทุกๆปีก็จะมีค่ำคืนอัลกอดรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดปัจจัยยังชีพให้กับมนุษย์ได้กำหนดทุกกิจการของพระองค์ในค่ำคืนนี้อีกด้วยซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความประเสริฐมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรติกับประชาชาตินี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้แสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดรโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ำคืนที่เป็นเลขคี่นบีบอกว่าตะฮัรเราไลลาตุลกอดรฟิลวิตรมินอัชริลอาวาคิรมินรอมฎอนพวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาค้นหาค่ำคืนของอัลกอดรในช่วง10 วันสุดท้ายในช่วงเวลาที่เป็นเลขคี่ฉะนั้นมุสลิมจะแสวงหาค่ำคืนอัลกอดรได้อย่างไรหากว่ามุสลิมคนใดแล้วไม่มีความสามารถที่จะลุกขึ้นมาในช่วง10 คืนสุดท้ายได้ทุกคืนก็ให้เราเจาะจงในช่วงค่ำคืนที่เป็นเลขคี่
ใครผู้ใดที่ได้รับความดีในค่ำคืนนี้พี่น้องครับเขาก็จะได้รับความดีอย่างมหาศาลถ้าจะเทียบเท่ากับอายุคนแล้วเนี่ยความดีที่เราทำในคืนเดียวก็จะได้เท่ากับ83ปี4เดือนนบีบอกว่ามันกอมาไลละตัลกัดรอีมานันวะห์ติซาบะกุฟิรละหูมาตะกัดดะมมินซัมบิผู้ใดที่ดำรงละหมาดกิยามุลเลนละหมาดในยามค่ำคืนของอัลกัดเนี่ยด้วยความศรัทธาและการหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์หวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์เขาก็จะได้รับการลบล้างจากความผิดที่ผ่านมาในอดีตพี่น้องครับหากว่าเราทำความดีใน1คืนเดียวเนี่ยเราก็จะได้ความดีเท่ากับ83ปี4เดือนหากว่าเรามีความชั่วเราก็จะถูกลบล้างทั้งหมดและอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนความดีให้กับเราและสิ่งหนึ่งที่เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการวิงวอนขอดุอาต่ออัลเลาะห์ในเรื่องของการอภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเราได้รับการอภัยโทษจากอัลเลาะห์แล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีความผิดเมื่อเราไม่มีความผิดเราก็จะได้รับความเมตตาความจำเริญในการใช้ชีวิตและความดีต่างๆมากมายมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยได้กล่าวถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ากุนตุยารอซูลุลลอฮ์อะรออัยตะอินอะลิมตุอายุไลละติลไลละตุลกัดรมาอะกูลุฟีฮาท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาผู้เป็นภรรยาที่รักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถามท่านนบีบอกว่าหากว่าฉันรู้เนี่ยว่าคืนไหนเป็นค่ำคืนของอันกัดแล้วเนี่ยมาอะกูลูฟีฮาจะให้ฉันกล่าวว่าอย่างไรนะครับเป็นการถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะรับความรู้จากท่านนบีว่าหากว่าเรารู้คืนนี้เป็นค่ำคืนของไลลาตุลกัดรนี้นะครับฉันเห็นว่าค่ำคืนนี้มันมีลักษณะคล้ายกับค่ำคืนไลลาตุลกัดรเนี่ยจะให้ฉันกล่าวอะไรนบีก็บอกว่ากอละกูลีอัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟะอันนีเป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนท่านหญิงไอชะห์บอกว่าเธอจงกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงแล้วพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่อภัยและเป็นผู้ที่รักที่จะให้อภัยฉะนั้นแล้วฟะฟะอันนีขอพระองค์นั้นได้อภัยโทษให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดพี่น้องครับนี่เป็นดุอาสำคัญอย่างมากที่เราทุกคนนั้นจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในทุกคืนของรอมฎอนเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ไปตรงกับค่ำคืนของอัลกัดรซึ่งเราไม่รู้ว่าค่ำคืนไหนเป็นค่ำคืนของอัลกัดรแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะปฏิบัติได้คือการลุกขึ้นมาในทุกค่ำคืนของรอมฎอนด้วยการละหมาดอ่านกุรอานและการวิงวอนขอดุอาต่ออัลเลาะห์ในเรื่องของการอภัยโทษเหมือนอย่างที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟะอันนีอัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟะอันนีพี่น้องครับอัลลอฮ์เป็นผู้ที่รักการให้อภัยโทษและชอบที่จะให้อภัยโทษพวกท่านทั้งหลายพี่น้องมุสลิมจงขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่านี่แหละคือค่ำคืนของอัลกัดรเราจะทำอย่างไรเราจะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือเครื่องหมายจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับเครื่องหมายของค่ำคืนของอัลกัดรซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงลักษณะของค่ำคืนของอัลกัดรนบีบอกว่าซุบฮะตะไลละตุลกัดรตัตลุอัชชัมส์ลาชุอาละฮากะอันนะฮาตัสรุนฮัตตาตัรตะฟิอนบีบอกว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยของค่ำคืนของอัลกัดรเนี่ยแสงอาทิตย์ของมันเนี่ยจะขึ้นมาโดยที่มันไม่มีลำแสงเสมือนกับว่ามันเป็นอ่างจนกระทั่งว่ามันขึ้นที่สูงในหะดีษบทนี้พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราได้รับทราบถึงเครื่องหมายของอัลกัดรนบีบอกว่าอะไรครับในช่วงเช้าของค่ำคืนของอัลกัดรเนี่ยนะครับหลังละหมาดซุบฮีเสร็จแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์ของมันเนี่ยจะขึ้นมาโดยที่ไม่มีลำแสงและอีกตัวบทหนึ่งพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีอีกหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงอธิบายถึงเครื่องหมายของค่ำคืนของอัลกัดรซึ่งหะดีษบทนี้รายงานจากอิบนุอับบาสกล่าวว่าท่านนบีบอกว่าไลละซัมฮะตัลกะลาฮารระวะลาบาริดะตุสบิฮุชัมซุฮานะครับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ว่าค่ำคืนของอัลกัดรนี่เป็นค่ำคืนที่เรียบง่ายอากาศจะไม่หนาวไม่ร้อนและดวงอาทิตย์จะขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับจะมีแสงลำอ่อนฉะนั้นแล้วพี่น้องครับและยังมีตัวบทหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงค่ำคืนของอัลกัดรนบีกล่าวว่าอินนะอามาระตะไลละตุลกัดร
อันนะฮาซาฟียะตุลบันญะห์กะอันนะฟีฮากะมรันซาติอันซากินะห์ซาจิยะห์ลาบัรฟีฮาวะลาฮัรวะลายฮิลลุลิกาวกะบินยุรมาบิฮิฟีฮาฮัตตายุสบิฮนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงคุณลักษณะของเครื่องหมายของอัลกอดนะครับในค่ำคืนนั้นเนี่ยอากาศก็จะแจ่มใสนะครับดวงจันทร์ก็จะมีรัศมีและจะมีความสงบเรียบง่ายอากาศจะไม่หนาวไม่ร้อนและในค่ำคืนนั้นดาวเนี่ยจะไม่ตกนะครับจนกระทั่งเช้านี่แหละครับพี่น้องครับเป็นเครื่องหมายหนึ่งที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าในค่ำคืนนั้นจะเป็นค่ำคืนที่ดีมากและค่ำคืนที่บรรดาชัยฏอนนั้นไม่สามารถที่จะสร้างความชั่วร้ายให้เกิดขึ้นได้ในค่ำคืนนั้นเพราะอันเนื่องมาจากความสันติความเมตตาจากอัลเลาะห์จะแผ่ปกคลุมค่ำคืนนั้นจนกระทั่งถึงเวลาละหมาดอัสซุบฮีและในค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่มีความสันติและความเมตตาของอัลเลาะห์จะแผ่ปกคลุมในค่ำคืนนั้นจนถึงละหมาดซุบฮีและเป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมให้เราทั้งหลายนั้นพยายามแสวงหาค้นหาค่ำคืนไลลาตุลกอดรด้วยการทำอิบาดะห์เพื่อว่าเรานั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์และได้รับความดีในค่ำคืนนี้อย่างมากมายขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องและผมนั้นได้พบกับค่ำคืนของอัลกอดและหวังจากความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นได้รับความดีในค่ำคืนนี้ด้วยเถิด